นะแม่ตาหวานบ้านนาไปลงเมืองฟ้าลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเราอย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่าบอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใยเจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตาไอ้หนุ่มเมืองกรุงมาไอ้มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะหนุ่มหน้าใสใสแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่ากลับมาเธอการดาเสียเวลาหยุดทำเดือนขอโทษจ้ะพ่อแล้วไปทำอะไรกันมาถ้าไปเก็บบัวถ้าไปถึงได้เปียกมาลอกมาแลกแบบนี้คือก็อากาศวันนี้มันร้อนนะจ๊ะเก็บใส่บัวเสร็จพาวก็เลยชวนพี่เดินเล่นน้ำแต่ไม่คิดว่ามันจะคันขนาดนี้คราวหลังถ้าพ่อรู้ว่าแอบไปเล่นน้ำแถวนั้นอีกพ่อจะตีให้หนักกว่านี้ไปหาน้ำอาบท่าซะไปจ้าพ่อไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ไหนรักของฉันจะส่งไปจนถึงเธอใต้แผ่นฟ้าแห่งนี้คงไม่ไกลกว่าใจจะพบกันหากความคิดถึงของฉันลอยไปก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้หากเธอเหนื่อยล้าและกำลังร้องไห้จะเป่าสิ่งร้ายไปจากเธอจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใยและเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอร้องเพลงเพราะมากจ้ะจะไปประกวดที่ไหนหรอไม่ได้จะไปประกวดที่ไหนหรอกจ้ะแม่ฉันแค่ซ้อมเพื่อไปสมัครงานนะจ้ะเลยก่อนพรุ่งนี้ว่างไหมไปสมัครงานเป็นเพื่อนฉันทีงานอะไรจ๊ะแม่จะเพิ่งบอกพ่อนะจ๊ะฉันว่าจะไปสมัครเป็นนักร้องที่เพลินเพลงคาเฟ่ของเสี่ยจิ่วนะจ๊ะแม่ว่าฉันรู้ว่าพ่อไม่ชอบแต่แม่จะให้ฉันไปปลูกส้มโอเหรอจ๊ะมันร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเงินก็ได้นิดเดียวอ่ะมันสู้ร้องเพลงไม่ได้เลยนะจ๊ะแม่ก็ได้ไปกับพี่เขานะกอนได้จ้ะแม่ฉันอยากไปพอดีเลยจ้ะยืนยิ้มอยู่ถ้าฉันได้งานนี้นะจ๊ะแม่จะได้สบายสักทีขอบใจจ้ะลูกลืมอะไรไปหรือเปล่าบ้านเรามีหางเครื่องนะจะคอยเป็นกำลังใจสองคนนี้นี่จะเป็นหนึ่งสายลมพัดมาห่วงใยอะไรของอินเนี่ยจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจจะยังมีฉันเข้าใจเสมอ
วัสดีจ้ามาหาพ่อเหรอจ๊ะจ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปตามพ่อให้สวัสดีจ้ะพ่อแสงสวัสดีจ้ะนายทองเดี๋ยวฉันจะน้ำกินท่าก่อนนะจ๊ะน้ำจ้ะขอบใจจ้ะสัญญากู้ยืมครบกำหนดแล้วนายทองถือว่ายังไงคือฉันจะบอกว่าคือในช่วงนี้ข้าวในนาฉันมันไม่ค่อยดีเลยอะแล้วก่อนหน้านี้มันก็แรงจัดแล้วพอฝนตกน้ำมันก็ท่วมนี่นาฉันเนี่ยตายไปหลายแปลงแล้วอ่ะฉันก็เลยอยากจะขอผัดผ่อนอีกสักนิดนึงแล้วก็อยากจะให้พ่อแสงช่วยนายทองจะเอาโฉนดมาจำนองอีกไหมคือฉันอยากจะขอเชื่อปุ๋ยกับยานะจ๊ะฉันรู้นะว่าของเดิมอ่ะฉันก็เชื่อมาเยอะแล้วอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้แหละต้องระวังข้าวออกโรงไม่สวยเอามาขายจะไม่ได้ราคาเอาเป็นว่ามีอะไรพูดกันตรงๆแหละดีแล้วคุณจ๊ะถ้านายทองจะมาเอาปุ๋ยหรือมาเอายาอย่าเพิ่งคิดตังค์นะได้จ้ะลงบัญชีไว้ก่อนไงฉันขอบใจพระแสงมากนะจ๊ะฉันเคยได้ยินมาว่าพี่แสงเนี่ยใจดีวันนี้ก็ได้เห็นกับตาจริงๆแล้วจ้ะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะไม่เป็นไรจ้ะที่นี่เหรอจ้าพี่เออสิวะแกอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนซะแล้วกันฉันจะไปกลัวอะไรฉันมาเป็นเพื่อนพี่แกลองคิดดูนุ้ยถ้าฉันได้ร้องเพลงที่นี่นะไหนจะพวงมาลัยไหนจะค่าร้องเพลงเงินเห็นเลยนุ้ยตรงนั้นอะเอาขึ้นไปอีกนิดนึงเออนั่นแหละให้มันแน่นๆหน่อยเว้ยเสียครับเออมีอะไรแต่คนนี้มันมาสมัครเป็นนักร้องครับเสียสวัสดีครับเสียจิวผมชื่อประภาสนะครับจะมาสมัครเป็นนักร้องที่นี่ครับยังเด็กอยู่เลยนี่หว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุ20แล้วครับเหมือนการไม่เร็วอ่ะไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิครับเมื่อเธออ่อนล้าและกำลังร้องไห้
เปลี่ยนใจรู้เอาไว้เธอจะยังคงสวยงามที่สุดในใจของฉันตลอดไปไม่มีใครทดแทนพอไม่ต้องร้องแล้วเสียครับพวกเราขอโอกาสครั้งได้ไหมครับพี่ผมแค่ลืมเมียจริงครับพวกบอกว่าพอก็พอสิวันรับแล้วฮะจริงเหรอครับเสียวันรับทั้งสองคนนั่นแหละเสียหมายความว่ายังไงครับก็วันรับลื้อแล้วก็น้องชายของลื้อด้วยถึงแม้มันจะเด็กไปหน่อยนะแต่ว่าเสียงมันไม่เลวเว้ยว่าจะปั้นลือสองคนเนี่ยให้เป็นนักร้องที่ดังที่สุดในสุพรรณเลยขอบคุณมากครับเสียขอบคุณครับแม่เป็นยังไงกันบ้างลูกฉันได้งานแล้วจ้าเก่งมากลูกฉันก็ได้เหมือนกันจ้ะแม่เซจิวรับเราทั้งสองคนร้องเพลงแล้วจ้ะเก่งมากนี่เป็นยังไงเห็นไหมไปกับพี่เขาแล้วมันดีอย่างนี้แหละอะไรนะจะไปเป็นนักร้องอาชีพเต้นกินดำกินพ่อไม่ให้ทำสู้อยู่บ้านเฉยๆแล้วอ่านหนังสือเตรียมสอบดีกว่านี่พัดลูกต้องเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะรู้ไหมพ่อจ๋าฉันรู้นะจ๊ะว่าพ่อเป็นห่วงแต่ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะตั้งใจเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยพ่อให้ฉันไปร้องเพลงเถอะนะนะเพราะพ่อเป็นแบบนี้พูดอะไรไม่เคยฟังคำพูดไม่มีความหมายเป็นเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกโอ้พี่ก็อย่าคิดมากเลยนะไม่มีใครเขาคิดแบบนั้นหรอกลูกเนี่ยมันแค่อยากจะช่วยแบ่งเบาเท่านั้นเองแล้วพี่จะไปขัดใจมันทำไมก็เพราะพี่เป็นอย่างนี้ไงลูกมีถึงได้ลำบากไงเลิกคิดอะไรแบบนี้สักทีได้ไหมนี่เราเนี่ยมีลูกที่คิดอยากจะช่วยแบ่งเบาพ่อแม่เนี่ยมันก็บุญเท่าไหร่แล้วถ้าเออมันเกเรนี่ก็อีกเรื่องนึงนะฉันเนี่ยจะเป็นคนหวดมันเองเนี่ยพาดบอกพ่อเขาไปสิถ้าวันไหนเราไม่ร้องเพลงเราจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็จะสอบให้ได้จ้าแม่นี่พ่อฉันสัญญาเลยนะจ๊ะว่าฉันจะสอบเข้าเรียนต่อให้ได้ก่อนก็เหมือนกันใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดือนหน้าก็จบช่างแล้วทำงานได้เลยใช่ไหมลูกใช่จ้ะแม่พ่อจ๋าเดี๋ยวฉันสองคนก็เรียนจบมีงานทำแล้วนะจ๊ะพ่อให้ฉันสองคนไปร้องเพลงนะจ๊ะจ้ะพ่อร้องเพลงมันก็เป็นอาชีพสุจริตนะดีไม่ดีแบ่งเบาค่าเทอมได้ด้วยใช่จ้ะพ่อนะพ่อเราจะได้มีเงินช่วยรักษาพ่อด้วยนะจ๊ะใช่นะจ๊ะพ่อก็ได้เฮ้ยแต่อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะลูกจ้าพ่อรับรองเลยจ้าจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลมพัดมา
ใจให้เธอ